บ้านของทุกคนนะคะที่มีแดดครึ่งวันนะคะก็เหมาะสำหรับที่จะปลูกคุณนายตื่นสายนะคะหรือบ้านของทุกคนนะคะที่ไม่มีแดดมีแดดรำไรนิดเดียวปลูกไม้ไว้ร่มเย็นเลยเราก็ปลูกเนี่ยบอนกระดาษนะคะหรือว่าจะเป็นไม้มงคลนะหรือผักพืชผักสวนครัวผักชีได้ทั้งหมดเลยนะคะนี่นะคะสำหรับการจัดวางต้นไม้เนี่ยเราก็ต้องจัดไว้ในที่ที่เขาชอบด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณนายไอเดียก็ต้องขอกราบสวัสดีไปก่อนเดี๋ยวคุณนายไอเดียก็จะมาอัปเดตสวนให้ชมกันเรื่อยๆนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ชมกันมาจนจบคลิปนะคะ